วัสดีค่ะทุกคนตอนนี้แก้วตากำลังนั่งแกร็บนะคะกำลังจะไปวัดค่ะลมแบบแรงมากถนนหนทางนี่แบบอย่างดีเลยทุกคนหัวกันน็อกก็จะปลิวนะมันหลวมมากโอ้แบบถนนอย่างดีอ่ะอากาศแบบสดชื่นมากๆเลยทุกคนแต่ว่าฝนกำลังจะตั้งเขาเลยนะช่วงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยฝนตกแทบทุกวันเลยแก้วตานั่งแก๊ปมาในราคา20 บาทเราต้องซื้อตั๋วไหมโอเคถึงแล้วจำเอิญโอเคทุกคนถึงวัดทักเลิมแล้วมีป้ายนะนี่มีป้ายเขาบอกว่าวัดแห่งนี้เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าไปจนถึง5 โมงเย็นหลักการเดานะคะ หลักการเดาแล้วก็เราควรที่จะแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเนาะเห็นป้ายนะคะทุกคนสัญลักษณ์วัดตักเลิมนะคะบรรยากาศแบบโคตรดีเลยอะก็ตามไม่แน่ใจว่าเราต้องซื้อตั๋วเข้าชมไหมข้างหน้าก็จะมีร้านค้าร้านขายของด้วยทางเข้าวัดนะคะทุกคนก็จะมีร้านค้าเล็กๆนะคะเราควรซื้ออะไรขึ้นไปก่อนเผื่อหิวระหว่างทางเพราะว่าบริเวณวัดนี่มีอาณาเขตแบบกว้างขวางมากๆเลยอะเสียงกระดิ่งเสียงระฆังไพเราะมากๆซื้อน้ำซื้อขนมจินเจ้าฮัลโหลกระตาซื้อไมโลกระป๋องนะคะทุกคน 25,000 ดองก็ประมาณ30 บาทนะคะเย็นๆเลยทางขึ้นวัดนะคะทุกคนแก้วตาเพิ่งหาประวัติแบบคร่าวๆนะคะวัดตักเหลิมหรือเซนจุกแหลมเป็นหนึ่งในวัดที่สวยงามและสำคัญที่สุดในเมืองดาลัดไม่ใช่แค่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเวียดนามเขาบอกว่าวัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2536 หรือปีค.ศ. 1993 นะคะและสร้างเสร็จในปี 2537 นั่นเองก็คือใช้ระยะเวลาสร้างปีเดียวเองเหรอเขาบอกว่าผู้ออกแบบวัดก็คือสถาปนิกชาวเวียดนามแล้วก็พระอาจารย์ชื่ออะไรไม่รู้ทุกคนที่เป็นผู้ฟื้นฟูวิถีแห่งเชนในเวียดนามแรงบันดาลใจในการสร้างวัดนี้ก็คือเพื่อเป็นการสืบทอดนิกายอ่านไม่ออกทุกคนนิกายอะไรอ่ะก็แต่อ่านไม่ออกนะเขาบอกว่าซึ่งเป็นนิกายเชนที่ก่อตั้งโดยพระเจ้าจันนันตงกษัตริย์ผู้ทรงสละราชสมบัติออกผนวดในศตวรรษที่ 13วัดแห่งนี้ถูกตั้งอยู่บนเขาฟุงห่วงหรือว่าภูเขาฟินิกซ์เหนือทะเลสาบเตียนลำนะคะสไตล์เป็นสถาปัตยกรรมแบบเอเชียตะวันออกที่เน้นความเรียบง่ายตามวิถีเชนหลังคาโค้งกระเบื้องเคลือบและวัสดุไม้เป็นหลักในวัดก็จะแบ่งเป็น2 เขตมีเขตนอกเขตในนะคะทุกคนความสำคัญในปัจจุบันของวัดแห่งนี้นะคะทุกคนวัดตึกเหลิมไม่ใช่เป็นเพียงจุดชมวิวแต่เป็นโรงเรียนสอนศาสนาและวิปัสสนาที่มีผู้ศรัทธาทั้งชาวเวียดนามและชาวต่างชาติเดินทางมาศึกษาพระธรรมอยู่เสมอบรรยากาศจึงเงียบสงบแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะเขาบอกว่านิกายตักเหลิมเน้นการฝึกจิตใจให้สงบในทุกขณะจิตไม่ว่าจะเดินนั่งหรือทำงานเขาบอกว่าถ้าเราเดินช้าๆในการชมวัดเนี่ยเป็นการฝึกจิตใจให้สงบนั่นเองเนาะทุกคนแล้วก็ฝึกสมาธิไปในตัวแก้วตาจะไม่ส่งเสียงดังนะคะทุกคนเพราะว่าภายในวัดแห่งนี้ก็มีพระสงฆ์แล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็นักท่องเที่ยวมากมาย
เราต้องอยู่ในความสงบเอาเป็นว่าแก้วตาจะถ่ายบรรยากาศถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ดูแทนเนาะอาจจะไม่ได้บรรยายหรือว่าใช้เสียงอะไรนะคะทุกคนใกล้ๆทางเข้าค่ะทุกคนก็จะมีหอระฆังนะคะเป็นระฆังขนาดใหญ่โอ้โหกระถางต้นไม้ทุกคนไม่ใช่สิแจกันดอกไม้ขนาดใหญ่โอ้โหอลังการมากโอ้โหสวยอะทุกคนเขาต้องดัดรากมันด้วยไหมเนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยทุกคนอธิบายและบรรยายไม่ถูกเลยอ่ะแจกันดอกไม้ที่แบบมีลวดลายสวยงามมากทุกคนวาดได้สวยมากๆเลยนะแล้วเอามาเป็นที่วางเป็นกระถางของต้นบอนไซอ่ะสุดยอดเลยเพื่อไม่เป็นการรบกวนคนอื่นเดี๋ยวแก้วตาจะถ่ายหน้าตัวเองเป็นหลักนะคะเพราะว่าเกรงใจคนมาเที่ยวแล้วเราแพนกล้องไปโดนเขาเนาะแก้วตาก็มาครั้งแรกนะคะทุกคนเราแทบจะไม่รู้อะไรเลยสวนดอกไม้ก็จะเป็นทางเดินให้เราแบบว่าเดินถ่ายรูปได้มีชื่อบอกนะคะดอกไม้แต่ละชนิดเขาก็จะติดป้ายไว้ให้ด้วยเนี่ยมีป้ายแต่ว่าเราจะมองข้ามเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอ่านไม่ออกอยู่ที่นี่อากาศหนาวค่ะทุกคนอากาศหนาวนะอยู่ในระดับความสูง 1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลตอนเช้าๆหมอกลงจัดมากๆเลยแล้วช่วงสายๆก็จะมีแดดแล้วแบบบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3อากาศครึ้มค่ะอากาศครึ้มแล้วก็มีฝนตกลงมาวันหนึ่งก็จะ3ฤดูนะคะข้างหน้าเป็นทะเลสาบนะแต่ว่าแก้วตาจะพาชมแต่ละจุดไปไม่รู้ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนบ้างนะคะทุกคนสวยงามมากแล้วเป็นที่ที่แบบให้ประชาชนมาปฏิบัติธรรมได้ด้วยสร้างเมื่อ 2538 1994แล้วได้ยินเสียงน้ำแล้วแบบรู้สึกดีอะคล้ายๆแบบเสียงน้ำตกดูต้นไม้ของเขานะทุกคนสวยมากเลยอ่ะดูต้นไม้เขาสิทุกคนต้นไม้ประดับของเขานะสวยมากต้นสนขนาดใหญ่ใหญ่มากจริงๆใหญ่มากดูหญ้าเหมือนของปลอมนะทุกคน แต่ว่าของจริงนะจ๊ะอย่างสวยเลยอ่ะร่มรื่นมากๆแก้วตาคิดว่าเส้นทางตรงนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่ไปยังทะเลสาบนะคะทุกคนหรือว่าเราจะเดินไปไหนๆได้มาแล้วคือวัดนั้นกว้างมากๆเลยนะทุกคนกว้างจนแบบเขาบอกว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามหรือเปล่าแก้วตาเคยอ่านเจอนะแต่ว่าไม่แน่ใจนะคือมันมีพื้นที่อาณาเขตกว้างขวางมากๆต้นไม้ขนาดใหญ่แก้วตาลืมบอกว่าวัดแห่งนี้เป็นจุดที่ขึ้นลงกระเช้าลอยฟ้านั่นเองค่ะก็จะมี2จุดนะก็คือวัดตักเหลิมแล้วก็เนินเขาโรบินนะคะเป็นจุดขึ้นลงของกระเช้าลอยฟ้าโอ้ยทางเดินทุกคนแบบสงบมากเนี่ยโอ้ก็จะมีอาคารนะคะทุกคนมีอาคารอย่างสวยเลยแต่ว่าต้นไม้มันบังโอ้ยอย่างชอบอะฟิลป่าฟิลธรรมชาติมากแล้วแบบอยู่ที่นี่เราจะได้ยินแต่แบบเสียงนกเสียงธรรมชาติเสียงลมนะเราจะไม่ได้ยินเสียงรถเลยอุ้ยเสียงลมมันอยู่ตามร่องเขาอะทุกคนลมก็จะแบบเสียงดังอะชอบแก้วตาอาจจะแบบพูดไม่เต็มเสียงนะเพราะว่ากลัวจะรบกวนนักท่องเที่ยวท่านอื่นอาจจะพูดแบบเสียงเบาๆ
เดินลงมาก็จะมีป้ายแบบนี้ทุกคน 2538 1994แก้วตาไม่รู้ว่านิกายเชนเนี่ยเขาฝึกอะไรบ้างนะทุกคน มีศาลาให้เรานั่งพักด้วย มีศาลาหลายที่มากเลยอะทุกคน ขวามือก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่แล้วก็จะมีภูเขาแบบสูงมากๆอะมันมีทางเดินลงไปข้างล่างนะคะทุกคน แต่ว่าเขาปิดประตูไว้ ไม่ให้เราลงไปได้ น่าจะเป็นเขตห่วงห้ามหรือว่าเขตพื้นที่อะไรสักอย่าง เดินลงไปก็จะเป็นทะเลสาบเลยทุกคน ตรงเนี้ยต้นสนแบบใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ขอกอดหน่อยนะ ดีใจอะทุกคนที่แบบเห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติ รู้สึกดีใจยังไงไม่รู้อะแก้วตาชอบการออกแบบบันไดทางเดินของเขามากๆเลยทุกคนนี่นะ ก็คือสามารถให้เราเดินแบบสะดวกสบายนะ ไม่ต้องเป็นขั้นบันไดแบบทีนะปวดขา แล้วแบบไอ้ข้างๆบันไดก็จะเป็นแบบที่นั่งนะคะ ที่นั่งพักเหนื่อยนะ แต่ว่าอยู่บ้านเราเนี่ยนั่งไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นพญานาค เป็นรูปปั้นพญานาคนั่นเองไม่สามารถนั่งได้นะคะ แต่ว่าที่นี่ก็คือเขาเน้นใช้ประโยชน์ได้แบบคุ้มค่ามากๆเลยอ่ะเนี่ยก็จะเป็นที่ให้เรานั่งพักตามแบบอัธยาศัยบันไดก็แบบเดินง่ายทุกคนเดินง่าย ไม่ต้องแบบว่าเป็นขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือในมุมมองของเราที่ว่าเราเห็นความแตกต่างจากบ้านเขาแล้วก็บ้านเราเนาะทุกคนเนี่ยถ้าเป็นบันไดขั้นเล็กๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเหนื่อยทุกคนเวลาเดินแต่ที่นี่ก็คือแบบเราสามารถนั่งได้ทุกที่เลยแล้วก็ตามใต้ต้นไม้ก็จะเป็นแบบที่นั่งม้านั่งสะอาดสะอ้านนะชอบอย่างนี้เลยถังขยะเป็นรูปนกเพนกวินกำลังอ้าปากนะคะทุกคน อันนี้คือหญ้านะคะหญ้าของแท้นะคะทุกคนสวยงามมากคนดูต้นบอนไซต้นนี้นะยิ่งใหญ่มากแต่ว่ามันอยู่ข้างในอ่ะแก้วตาถ่ายคลิปให้ดูไม่ได้ก็จะมีส่วนของเขานะเดี๋ยวให้ดูนะทุกคนเป็นรูปปั้นของพระพุทธรูปนะคะแล้วก็จะมีตัวหนังสือซึ่งเราอ่านไม่ออกน่าจะเป็นข้อความปรัชญาหรือว่าแนวคิดอะไรหรือเปล่าอ่านไม่ออกเลยทุกคนรู้แต่ว่าสวยลายมือลายเขียนเนี่ยตัวหนังสือสวยข้างในก็จะเป็นแบบว่าเขตพื้นที่ของสงฆ์นะคะเราจะเข้าไปไม่ได้ก็จะมีประตูปิดไว้อยู่อันนี้ก็คือเราสามารถเดินเที่ยวชมได้นะคะทุกคนมีป้ายด้วยนะคะทุกคนเราห้ามเข้าไปนะทุกคนคล้ายๆสโตนเฮนจ์เลยอะคล้ายๆสโตนเฮนจ์เลยนะเป็นวงกลมถือเสื้อว่ามาเดินจงกรมทำสมาธิอะทุกคนตอนนี้แก้วตาอยู่ในลานหินนะคะทุกคนเป็นวงกลมนะก็จะมีแบบหินขนาดใหญ่มากทุกคน50 ก้อน100 ก้อนมั้งเนี่ย
มองเผินๆแบบคล้ายๆกับสโตนเฮนจ์เลยนะให้เราแบบเดินเป็นวงกลมอะน่าจะเป็นแนวคิดอะไรสักอย่างโลกจักรวาลความสมดุลไหมอันนี้คือหลักการเดานะคะทุกคนเพราะว่าแก้วตาไม่ค่อยจะเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาเชนเท่าไหร่ก้อนหินเขาแบบใหญ่จริงๆอ่ะทุกคนไม่ใช่เล่นๆนะสวยงามเงียบสงบข้างหน้าฝนก็ลงเม็ดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือทัวร์จีนมาลงเยอะมากๆเลยแก้วตาพยายามหลีกเลี่ยงกลุ่มทัวร์กลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าเวลาแก้วตาถ่ายคลิปแล้วแบบเกรงใจเขา สวยมากชินเจ้า คุณลุงกำลังทำสวนเนี่ยเขาก็จะโรยผงขาวๆนะทุกคนน่าจะเป็นผงฆ่าเชื้ออะไรสักอย่างหรือเปล่า ขยันจังเลยทุกคนมีพระแก้วมรกตด้วยนะคะแต่ว่าเขาปิดประตูรั้วไม่ให้เข้าชมนะข้างในประดิษฐานพระแก้วมรกตนั่นเองทุกคนงดงามมากๆเลยขวามือก็จะเป็นเจดีย์ทรงโดมนะคะไม่คิดว่าจะมีพระแก้วมรกตอยู่ที่นี่หมายถึงเป็นองค์จำลองนะคะแล้วก็จะตกแต่งแบบสไตล์ไทยๆนะคะทุกคนมันไกลอ่ะแก้วตาแบบเข้าไปไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเขาปิดประตูไว้นะดอกไม้สีเหลืองเป็นทางเดินเป็นก้อนหินขนาดใหญ่เขาปิดประตูไว้นะคะทุกคนเราไม่สามารถเข้าชมได้นะคะเป็นเจดีย์ทรงโดมขนาดใหญ่แล้วก็จะมีรูปปั้นของพระพุทธเจ้าน่าจะมีรูปปั้น4 จุดนะคะทุกคนอันนี้ก็คือตรงนี้ก็คือที่เราเห็นก็คือพระพุทธเจ้ากำลังชี้นิ้วขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างนะคะฝั่งนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปแบบไหนนะน่าจะมี4 ด้านน่ะสีทองสวยมากแต่เสียดายที่เราไม่สามารถเข้าชมได้แต่ว่ามาเห็นเท่านี้ก็ดีใจแล้วอะทุกคนต้นเฟื่องฟ้าใหญ่มากตามต้นไม้อะทุกคนเขาเอากระดิ่งน่ะไปห้อยข้างบนด้วยนะเวลาลมพัดมาก็จะได้เสียงแบบก้องแก้งก้องแก้งแบบไพเราะเดินผ่านองค์พระแก้วมรกตจะเดินผ่านไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวไหว้ก่อนบทสวดค่อนข้างที่จะเยอะทุกคนเดี๋ยวแก้วตาสวดสักบทก็แล้วกันเนาะอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ
อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการะนิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาตินานมากเลยทุกคนที่แก้วตาไม่ได้เห็นพระพุทธรูปที่เป็นแบบรูปทรงของวัฒนธรรมของไทยเนาะส่วนมากแก้วตามาเที่ยวเวียดนามก็จะมีแบบว่าพระพุทธรูปแบบนิกายอื่นๆรูปทรงอื่นๆแล้วก็วัดที่แบบว่าที่เราไม่คุ้นตาเนาะได้มาเห็นเจดีย์ทรงโดมแล้วก็องค์พระแก้วมรกตจำลองก็รู้สึกแบบว่าปลาบปลื้มดีใจอะค่ะแล้วเขาจัดตกแต่งภายในเหมือนไทยเป๊ะๆเลยนะก็จะมีแบบว่าพานพุ่มอะค่ะพานพุ่มสีเหลืองแล้วก็ดอกไม้นะแล้วก็จะมีของไหว้เขาทำได้ดีอะทุกคนสวนดอกไม้สวยมากเลยทุกคนเราไม่ต้องเสียเงินค่าตั๋วไปชมดอกไม้ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะก็คือประหยัดเงินไปอีกแบบสวยอะดอกไม้บางชนิดก็คือมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะมีดอกดาวเรืองด้วยทุกคนก่อนหน้านั้นตรงทางเข้าแก้วตาถ่ายหอระฆังให้ดูแล้วอันนี้ก็จะเป็นหอกลองนะคะทุกคนเป็นกลองใหญ่นะมีหอกลองเหมือนวัดแถวบ้านเราด้วยอะกลองขนาดใหญ่แต่ว่าเขาปิดไม่ให้เข้าชมนะดอกชบาสีเหลืองสีชมพูแล้วก็อากาศมืดครึ้มนะคะทุกคนก็ต่างแนะนำนะถ้าใครจะมาเที่ยวบริเวณต่างๆของเมืองดาลัดน่ะให้มาช่วงเช้าสายๆแล้วก็ช่วงเย็นนะคะเพราะว่าถ้าช่วงบ่าย2บ่าย3หรือว่า4 โมงเนี่ยฝนมักจะตกนะคะตั้งเขามาแล้วเจออีกแล้วทุกคนบอนไซก็ตาคิดว่ามีแค่ต้นเดียวนะมีหลายต้นอยู่นะเนี่ยเขาทำเป็นคู่กันอ่ะทุกคนสวยอ่ะเขาดัดรากของบอนไซได้ดีมากๆเลยอ่ะแล้วแจกันก็แบบทนทานแข็งแรงด้วยสวยแก้วตากำลังจะเข้าไปไหว้พระด้านในนะคะทุกคนแต่ว่าด้านในก็คือแก้วตาไม่สามารถบันทึกคลิปหรือว่าถ่ายรูปถ่ายภาพได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต้องการความสงบแล้วก็เป็นระเบียบนั่นเองค่ะก็เลยมาเซลฟี่อยู่ข้างหน้าแทนนะเป็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้าค่ะทุกคนแต่แก้วตาไม่รู้ว่าเป็นปางอะไรนะในมือของพระพุทธเจ้าด้านขวาก็น่าจะถือดอกบัวทุกคนเดี๋ยวแก้วตาจะเข้าไปดูใกล้ๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะโอ้ยแดดแสงแก้วตาแพ้แสงนะทุกคนต้องใส่แว่นทุกคนเขาใส่ใจมากเลยนะมีแบบว่าถังกดน้ำดื่มนะเนี่ยใส่ใจมากๆเลยก็จะมีแบบว่าแก้วพลาสติกสะอาดให้เราใช้ต้นบอนไซต้นตีนเป็ดหรือว่าต้นสันตบันพตนั่นเองทุกคนเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยต้นตีนเป็ดสวยมากกี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นทางเดินที่แบบเงียบสงบมากเลยทุกคนใกล้ๆศาลาตรงที่แก้วตาไหว้พระเมื่อสักครู่เองนะเนี่ยสวยสงบถ้าใครได้มาเที่ยวเมืองดาลัดแก้วตาแนะนำวัดแห่งนี้เลยวัดตักเหลิมนะคะทุกคนเราเที่ยววัดเสร็จเราก็สามารถนั่งกระเช้าลอยฟ้าไปเที่ยวที่อื่นได้
น่าจะเป็นเขตของพระสงฆ์หรือเปล่าเดินเข้ามาด้านหลังอะทุกคนก็จะเป็นแบบอาคารหลังใหญ่เลยอะเขาจัดสวนได้แบบสวยงามมากเลยนะสวยไม่รู้จะอธิบายยังไงรู้แต่ว่าสวยอะทุกคนทางเดินแบบมีเอกลักษณ์มากๆสะอาดสะอ้านมากด้วยทุกคนตรงกลางก็จะเป็นต้นโพนะคะมีต้นโพด้วยทำมาจากก้อนหินนะคะทุกคนงดงามมากเลยค่ะแกะสลักได้สวยมากแก้วตาจะพยายามใช้เสียงพูดให้น้อยที่สุดนะคะ แก้วตาสังเกตเห็นแบบก้อนหินนะทุกคนก้อนหินที่ว่าอยู่ตรงกลางทางเดินเนี่ยมันจะอยู่แบบว่าจังหวะที่เราก้าวขาข้ามพอดีนะหมายถึงว่าจังหวะการเดินของเราอะทุกคนพุทโธพุทโธแล้วเป็นหินที่ไม่ได้เรียบนะคะทุกคนอาจจะเป็นกุศโลบายแบบว่าให้เรามีสติในการเดินแต่ละก้าวคือมันไม่เรียบนะมันเป็นแบบขรุขระกว่าจะเข้าใจกว่าจะคิดได้ก็คือเดินสะดุดมา2 รอบแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจทำแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นกุศโลบายในการเดินหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ก็คือในความคิดส่วนตัวของเราก็คือให้มีสติในการเดินแต่ละก้าวเนาะเพราะว่าทางเดินมันไม่เรียบอะแล้วก็หินก็ถูกวางเท่ากับจังหวะการเดินด้วยนะทุกคนการก้าวขาก็คือการก้าวขาไม่ต้องยาวมากแบบก้าวแบบช้าๆพอดี
รูปปั้นของพระพุทธเจ้าค่ะทุกคนเห็นครึ่งหน้านะ เห็นไหมคะข้างใน เป็นรูปปั้นครึ่งหน้านะคะ ศิลปะสวยงามมาก เป็นกระถางต้นบอนไซนะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนำหินมาวาง เป็นอาคารพักของผู้มาปฏิบัติธรรมมาถือศีลนะคะทุกคนกระตาสังเกตเห็นชุดขาวของแม่ชีนะที่แบบซักตากไว้เยอะมากๆเลย ก็จะมีแบบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ2 คนนะทุกคนน่าจะแบบสนใจมาปฏิบัติธรรมหรือเปล่าจุดที่แก้วตาถ่ายคลิปให้ดูทั้งหมดก็คือจุดที่เราสามารถเข้าชมได้นะคะทุกคนที่จริงบริเวณวัดกว้างขวางมากๆถ้าเราดูจากแผนที่อะค่ะก็จะมีแบบว่าศูนย์ฝึกปฏิบัติธรรมจริงๆจะอยู่ข้างในเลยอยู่ตรงบริเวณที่ว่าเจดีย์ทรงโดมอะค่ะข้างในจะกว้างมากๆเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเราห้ามเข้าไปเนาะจะเป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นที่ที่แบบสำคัญทางศาสนาด้วยก็คือเราสามารถเที่ยวได้แค่บริเวณที่แบบว่าให้เที่ยวเนาะแต่ว่าข้างในก็คือแบบห้ามนะคะห้ามเพราะว่าเขาต้องการความสงบแต่ว่าอยู่ข้างนอกก็คือทัวร์ลง ทัวร์ลงเสียงที่แบบเราไม่สามารถทำสมาธิได้แน่นอนทุกคนเสียงครึกครักมากเลย นักท่องเที่ยวนะจ๊ะมาเที่ยวถ่ายรูปกันแต่ว่าจุดนี้ก็คือจุดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมความงามของวัดแล้วก็ธรรมชาตินั่นเองแต่ที่จริงก็คือข้างในจะมีป่าแล้วก็ศูนย์ฝึกสมาธิศูนย์ปฏิบัติธรรมของเขาอีกต่างหากนะเขาจะแยกออกจากกันนะทุกคนแก้วตาไม่เคยเห็นต้นสนแบบนี้เลยอาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่ได้สังเกตรู้แต่ว่าใหญ่มากๆเลยนะเดินผ่านมา2 รอบแล้วแต่ไม่ได้สังเกตน่าจะ2 คนโอบได้มั้งทุกคนสวยด้วยอันนี้เป็นสระน้ำภายในวัดนะคะทุกคนแต่ว่าข้างหลังทิวทัศน์ต้นสนก็จะเป็นคล้ายๆทะเลสาบหรือว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นั่นเองแก้วตาเดินออกจากวัดแล้วทุกคนเดินออกมาหน้าวัดแล้วนะคะนักท่องเที่ยวแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยเยอะมากแดดเริ่มออกแล้วแต่ว่ายังครึ้มอยู่ข้างหน้าก็จะมีแบบว่าร้านคาเฟ่ร้านขายของข้างทางด้วยนะคะทุกคนเริ่มหิวอยู่หน้าวัดน่ะเนี่ยทุกคนร้านขายของนะร้านคาเฟ่จะอยู่หน้าวัดเลยอ่านป้ายก่อนว่าขายอะไรบ้าง